ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขขึ้นมาซึ่งเราก็จะมีการหน่วยที่เกี่ยวข้องอยู่สำคัญอยู่ประมาณ4หน่วยงานนะครับหนึ่งก็คือหน่วยประสานงานหน่วยที่2คือหน่วยเฝ้าระวังตามสถานการณ์อันนี้ก็จะมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบซึ่งอันนี้เรามีทั้งภาวะปกติแล้วก็ภาวะฉุกเฉินซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มีการตรวจทั้งสภาพน้ำในเขื่อนสภาพน้ำในแม่น้ำระดับฝนตกแล้วก็เทียบตั้งแต่ทางอุตุแล้วก็ทางดาวเทียมเพื่อได้ดูสถานการณ์จริงอันที่3ก็คือหน่วยสนับสนุนทางด้านส่งกำลังบำรุงเรื่องทรัพยากรต่างๆก็คือเช็คเรื่องยาเวชภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ในโรงพยาบาลในสสจทั่วประเทศนะครับอันนี้เราก็จะดูในพื้นที่ของเราและสุดท้ายก็คือหน่วยปฏิบัติการเพื่อติดตามว่ามันมีการเสียหายมีการเจ็บป่วยมีอะไรในพื้นที่หรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วย EOC นะครับก็คือศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์สาธารณสุขซึ่งเรามีภาพรวมแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์สั่งการจากตรงนี้เชื่อมระหว่างส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเราอาศัยติดตามในสถานการณ์จากการที่เราเปิดวันนี้ก็เพื่อรองรับการรับมือกับพายุโซนร้อนนะครับปลาบึกที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยในวันนี้นะครับ